ได้ปลาบ้างไหมครับวันนี้ได้ไหมครับได้สองตัว ได้2 ตัว อันนี้เอาออกไหมครับเนี่ยอ่านออกไหมครับเอาแก้มออกไหมครับหั่นแก้มออกไหมเอาออกเลยครับ ครับ นี่ เราใส่20 บาทขอบคุณครับ
เ